ธรรมะใกล้ตัวค้นพบความหมายของชีวิตในทุกวันสวัสดีครับค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้เราจะมาสนทนาธรรมะที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุดในทุกๆวันธรรมะที่ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงในตำราหรือสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แต่คือวิถีชีวิตที่เราดำเนินอยู่การค้นพบความหมายของชีวิตที่แท้จริงนั้นไม่ได้มาจากที่ไหนไกลหากแต่สามารถพบเจอได้ในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของวันเวลาที่ผ่านไปหลักธรรมพื้นฐานที่เราจะนำมากล่าวถึงในวันนี้คือหลักธรรมที่สำคัญยิ่งยวดต่อการดำเนินชีวิตนั่นคืออริยสัจสี่ซึ่งประกอบด้วยทุกข์สมุทัยนิโรธและมรรคหลักธรรมนี้เป็นหัวใจสำคัญของการสอนของพระพุทธเจ้าเป็นหนทางแห่งการดับทุกข์และนำไปสู่ความสุขที่แท้จริงเปรียบเสมือนแผนที่ชีวิตที่จะนำพาเราออกจากความสับสนและความทุกข์ทั้งปวงความหมายและที่มาของอริยสัจสี่นั้นมีความเป็นมาอันยาวนานพระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้เมื่อกว่า 2,500 ปีมาแล้วผ่านการบำเพ็ญเพียรอย่างหนักและทรงค้นพบสัจธรรมอันล้ำค่านี้พระองค์ทรงพบว่าชีวิตมนุษย์นั้นเต็มไปด้วยความไม่สมบูรณ์ความไม่แน่นอนและความทุกข์แต่ในขณะเดียวกันพระองค์ก็ทรงค้นพบหนทางที่จะก้าวข้ามสิ่งเหล่านี้ไปได้ทุกข์คืออะไรทุกข์ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่ความเจ็บปวดทางกายเท่านั้นแต่ยังรวมถึงความไม่สบายใจความไม่พอใจความผิดหวังความพลัดพรากจากสิ่งที่รักความประสบกับสิ่งที่ไม่รักหรือแม้แต่การที่ต้องดำเนินชีวิตไปตามกฎของธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอเช่นความแก่ความเจ็บความตายการไม่ได้ในสิ่งที่ปรารถนานี่คือความจริงอันเป็นสากลของชีวิตที่เราทุกคนต้องเผชิญทุกข์คืออะไรทุกข์ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่ความเจ็บปวดทางกายเท่านั้นแต่ยังรวมถึงความไม่สบายใจความไม่พอใจความผิดหวังความพลัดพรากจากสิ่งที่รักความประสบกับสิ่งที่ไม่รักหรือแม้แต่การที่ต้องดำเนินชีวิตไปตามกฎของธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอเช่นความแก่ความเจ็บความตายการไม่ได้ในสิ่งที่ปรารถนานี่คือความจริงอันเป็นสากลของชีวิตที่เราทุกคนต้องเผชิญสมุทัยคือสาเหตุของทุกข์เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าชีวิตนั้นมีทุกข์พระพุทธเจ้าก็ทรงชี้ให้เห็นว่าสาเหตุหลักของทุกข์ก็คือตัณหาอันได้แก่ความทยานอยากความอยากได้ความอยากมีที่ไม่รู้จักพอการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆการปรุงแต่งจิตใจให้เกิดความยึดติดเมื่อเรามีสิ่งใดเราก็อยากจะรักษาไว้เมื่อเราไม่มีสิ่งใดเราก็อยากจะได้มาความอยากเหล่านี้เองที่ทำให้เราไม่เป็นสุขเมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามที่ใจปรารถนาความทุกข์ก็เกิดขึ้นนิโรธคือความดับทุกข์หรือภาวะแห่งความสงบสุขที่แท้จริงเมื่อเราเข้าใจถึงสาเหตุของทุกข์และสามารถดับตัณหาหรือความอยากได้อยากมีเหล่านั้นได้เราจะเข้าถึงสภาวะแห่งความดับทุกข์ได้ซึ่งคือสภาวะแห่งพระนิพพานหรือความสงบเย็นที่หลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวงมรรคคือหนทางแห่งการปฏิบัติเพื่อดับทุกข์หนทางนี้คือมรรคมีองค์8ซึ่งประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบสัมมาสังกัปปะความพูดชอบสัมมากัมมันตะการทำการงานชอบสัมมาอาชีวะการเลี้ยงชีพชอบสัมมาวายามะความเพียรชอบสัมมาสติความระลึกชอบและสัมมาสมาธิความตั้งมั่นชอบการประยุกต์ใช้หลักธรรมเหล่านี้ในชีวิตประจำวันนั้นไม่ได้เป็นเรื่องยากอย่างที่คิดหากแต่เราเพียงแค่ต้องสังเกตและใส่ใจในสิ่งรอบตัวลองพิจารณาทุกข์ในชีวิตประจำวันของเราดูสิครับค่ะวันหนึ่งเราอาจจะรู้สึกหงุดหงิดกับรถติดตอนเช้ารู้สึกไม่พอใจกับคำพูดของเพื่อนร่วมงานรู้สึกผิดหวังเมื่อแผนการที่วางไว้ไม่เป็นไปตามที่คาดหรือแม้แต่ความเหนื่อยล้าจากการทำงานสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นทุกข์ในรูปแบบต่างๆที่เกิดขึ้นกับเราในทุกวันการรับรู้ว่าสิ่งเหล่านี้คือทุกข์ไม่ใช่การโทษตัวเองหรือผู้อื่นแต่คือการยอมรับความจริงของชีวิตเมื่อเราเข้าใจในสมุทัยเราก็จะเห็นว่าความหงุดหงิดใจจากรถติดนั้นอาจเกิดจากความอยากให้รถไปเร็วๆความไม่พอใจในคำพูดของเพื่อนร่วมงานอาจเกิดจากความอยากให้เขาพูดในสิ่งที่เราอยากฟังความผิดหวังในแผนการอาจเกิดจากความอยากให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่เราคิด
การที่เรายึดติดกับความคาดหวังของเราเองนี่แหละที่เป็นต้นเหตุของความทุกข์เมื่อเราเห็นถึงสาเหตุของทุกข์เราก็จะเริ่มมองเห็นหนทางแห่งนิโรธคือการที่จะไม่ปล่อยให้ความอยากความยึดติดเข้ามาครอบงำจิตใจของเราได้เมื่อรถติดเราอาจเปลี่ยนความคิดจากการหงุดหงิดมาเป็นการใช้เวลาฟังเพลงที่ชอบหรือพิจารณาถึงชีวิตของผู้คนรอบข้างเมื่อเพื่อนร่วมงานพูดไม่ถูกใจเราอาจพิจารณาว่าเราสามารถปรับมุมมองของเราเองได้อย่างไรแทนที่จะคาดหวังให้เขาเปลี่ยนแปลงหรือเมื่อแผนการไม่เป็นไปตามคาดเราอาจยอมรับความจริงและปรับเปลี่ยนแผนการให้เหมาะสมกับสถานการณ์การยอมรับความจริงและปรับปรุงตัวเองคือก้าวแรกสู่ความสงบและมรรคคือสิ่งที่นำพาเราไปสู่การปฏิบัติจริงในแต่ละวันสัมมาทิฏฐิหรือความเห็นชอบคือการเข้าใจในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเข้าใจในเรื่องของกรรมเข้าใจในความไม่เที่ยงของสิ่งทั้งปวงเช่นการที่เราเห็นว่าความเหนื่อยจากการทำงานเป็นเรื่องธรรมดาของคนทำงานไม่ได้เป็นการลงโทษเราสัมมาสังกัปปะหรือความดำริชอบคือการคิดในทางที่ดีคิดในทางสร้างสรรค์คิดที่จะไม่เบียดเบียนผู้อื่นเช่นเมื่อคิดจะทำงานก็คิดว่าจะทำอย่างไรให้งานออกมาดีและไม่ทำให้ใครเดือดร้อนสัมมาวาจาหรือการพูดชอบคือการพูดความจริงพูดคำที่อ่อนหวานพูดคำที่เป็นประโยชน์หลีกเลี่ยงการพูดส่อเสียดการพูดคำหยาบการพูดเพ้อเจ้อในชีวิตประจำวันของเราอาจเป็นการที่เราเลือกที่จะพูดจาไพเราะกับคนในครอบครัวหรือเลือกที่จะไม่นินทาผู้อื่นสัมมากัมมันตะหรือการทำงานชอบคือการทำในสิ่งที่ดีงามไม่เบียดเบียนผู้อื่นเช่นการที่เรารับผิดชอบในหน้าที่การงานของเราให้ดีที่สุดหรือการที่เราช่วยเหลือผู้อื่นตามกำลังสัมมาอาชีวะหรือการเลี้ยงชีพชอบคือการหาเลี้ยงชีพในทางที่สุจริตไม่หลอกลวงไม่เบียดเบียนผู้อื่นเช่นการที่เราเลือกทำงานที่ถูกต้องตามกฎหมายและศีลธรรมสัมมาวายามะหรือความเพียรชอบคือการเพียรละเว้นความชั่วเพียรทำความดีเพียรสำรวมอินทรีย์เพียรระวังไม่ให้กิเลสเข้ามาครอบงำเช่นการที่เราพยายามไม่หงุดหงิดเวลาเจอเรื่องที่ขัดใจหรือการที่เราหมั่นทำความดีเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันสัมมาสติหรือความระลึกชอบคือการมีสติรู้ตัวอยู่เสมอในทุกอิริยาบถรู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่คิดอะไรอยู่รู้สึกอย่างไรเช่นการที่เรามีสติรู้ตัวว่ากำลังจะโมโหแล้วพยายามระงับอารมณ์นั้นหรือการที่เรามีสติรู้ตัวว่ากำลังรับประทานอาหารก็ตั้งใจรับประทานอาหารนั้นโดยไม่วอกแวกสัมมาสมาธิหรือความตั้งมั่นชอบคือการฝึกจิตให้สงบมั่นคงไม่ฟุ้งซ่านเมื่อจิตใจสงบเราก็จะสามารถคิดพิจารณาเรื่องต่างๆได้อย่างมีเหตุผลและตัดสินใจได้ถูกต้องตัวอย่างจริงที่เห็นได้ชัดเจนในชีวิตประจำวันของเราเช่นลองนึกถึงสถานการณ์ที่คุณกำลังจะโกรธใครสักคนการโกรธนั้นคือทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจสาเหตุของความโกรธนั้นก็คือสมุทัยอาจเกิดจากการที่เขาพูดจาไม่ถูกใจเราหรือทำในสิ่งที่เราไม่พอใจเราคาดหวังว่าเขาจะต้องทำในสิ่งที่เราต้องการเมื่อความคาดหวังนั้นไม่ได้รับการตอบสนองความโกรธก็เกิดขึ้นในขณะนั้นหากเรามีสัมมาสติเราจะรู้ตัวว่ากำลังจะโกรธเราจะหยุดคิดสักครู่แทนที่จะระเบิดอารมณ์ออกไปเราอาจใช้สัมมาวายามะเพื่อเพียรยับยั้งอารมณ์โกรธนั้นเราอาจใช้สัมมาสังกัปปะคิดว่าเราจะปล่อยให้ความโกรธนี้ทำลายความสุขของเราไปทำไมหรือเขาอาจจะมีเหตุผลที่เราไม่รู้เราอาจใช้สัมมาทิฏฐิพิจารณาว่าความโกรธนั้นเป็นทุกข์และฉันต้องแบกรับมันไว้เมื่อเราสามารถระงับความโกรธได้เราก็จะเข้าถึงนิโรธหรือความสงบเย็นแทนที่จะพูดจาต่อว่าเขาด้วยอารมณ์เราอาจใช้สัมมาวาจาพูดคุยกับเขาด้วยเหตุผลเมื่ออารมณ์เย็นลงหรือหากรู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่จะคุยเราก็อาจเลือกที่จะอยู่เฉยๆก่อนนี่คือการปฏิบัติในมรรคซึ่งนำพาเราไปสู่การไม่เพิ่มพูนทุกข์ให้กับตนเองและผู้อื่นอีกตัวอย่างหนึ่งสมมุติว่าคุณกำลังกังวลเรื่องอนาคตมีความรู้สึกไม่มั่นคงวิตกกังวลนั่นคือทุกข์สาเหตุของความกังวลนั้นก็คือสมุทัยหรือความอยากที่จะควบคุมสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตซึ่งเป็นสิ่งที่เราทำไม่ได้หากเรามีสัมมาสติรู้ตัวว่ากำลังกังวลเราจะหยุดคิดถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึงและกลับมาอยู่กับปัจจุบัน
เราจะใช้สัมมาวายามะเพียรพยายามทำสิ่งที่ดีที่สุดในวันนี้ให้สำเร็จการทำวันนี้ให้ดีที่สุดคือการเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตที่ดีที่สุดที่เราจะสามารถสร้างได้เราจะใช้สัมมาทิฏฐิพิจารณาว่าอนาคตเป็นสิ่งไม่แน่นอนการกังวลไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรแต่การลงมือทำในปัจจุบันต่างหากที่จะสร้างผลลัพธ์เราจะใช้สัมมาสังกัปปะคิดว่าฉันจะตั้งใจทำงานของฉันให้ดีที่สุดในวันนี้การที่เรามุ่งมั่นกับการทำปัจจุบันให้ดีคือการปฏิบัติในมรรคที่จะนำพาเราไปสู่ความคลายกังวลและสร้างอนาคตที่ดีขึ้นนี่คือการค้นพบความหมายของชีวิตในทุกวันผ่านการตระหนักรู้และการปรับเปลี่ยนมุมมองข้อคิดและการปฏิบัติเพื่อนำหลักธรรมเหล่านี้ไปปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมในชีวิตประจำวันของเรา 1. ฝึกการสังเกตตนเองสติในทุกๆวันลองใช้เวลาสัก 5-10 นาทีในการทบทวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นสังเกตอารมณ์ความคิดและการกระทำของตนเองสังเกตว่ามีช่วงเวลาใดบ้างที่เรามีความสุขหรือช่วงเวลาใดบ้างที่เรามีความทุกข์และพยายามเชื่อมโยงไปถึงสาเหตุที่แท้จริง 2. ฝึกการยอมรับความจริงอนิจจังทุกขังอนัตตาโลกนี้เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆไม่เที่ยมแท้แน่นอนการยอมรับความจริงข้อนี้จะช่วยลดความยึดติดและความผิดหวังลงลองฝึกยอมรับในสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เช่นสภาพอากาศการกระทำของผู้อื่นหรือแม้แต่ความรู้สึกของตนเองที่เปลี่ยนแปลงไป 3. ฝึกการเจริญสติในกิจวัตรประจำวันไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารการเดินการทำงานหรือการสนทนาพยายามมีสติรู้ตัวอยู่เสมอเมื่อเรามีสติเราจะใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพมากขึ้นไม่พลาดสิ่งดีๆที่อยู่รอบตัวและสามารถรับมือกับปัญหาต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ 4. ฝึกการใช้ปัญญาในการพิจารณาเมื่อพบเจอปัญหาหรือสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกไม่สบายใจลองหยุดคิดใช้ปัญญาพิจารณาถึงสาเหตุและผลลัพธ์แทนที่จะใช้อารมณ์นำควรพิจารณาถึงหลักธรรมคำสอนต่างๆเพื่อหาหนทางแก้ไขที่ดีที่สุด 5. ฝึกการให้อภัยการให้อภัยตนเองและผู้อื่นเป็นการปลดปล่อยความทุกข์ที่ติดค้างในใจการให้อภัยไม่ได้หมายถึงการยอมรับในความผิดแต่คือการปล่อยวางความขุ่นเคืองใจเพื่อให้ใจของเราเป็นอิสระ 6. ฝึกการทำความดีเล็กๆน้อยๆการช่วยเหลือผู้อื่นการแบ่งปันการพูดจาให้กำลังใจล้วนเป็นการสร้างบุญกุศลและเสริมสร้างความสุขให้กับตนเองและผู้อื่นการทำความดีไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่เสมอไปการยิ้มให้กันในตอนเช้าก็ถือเป็นการเริ่มต้นวันด้วยความดีแล้ว 7. ฝึกการตั้งเป้าหมายชีวิตตามหลักมรรคลองตั้งเป้าหมายในการดำเนินชีวิตประจำวันของเราให้สอดคล้องกับมรรคมีองค์ 8 เช่นวันนี้เราจะตั้งใจพูดจาด้วยความสุภาพหรือวันนี้เราจะตั้งใจทำหน้าที่การงานให้ดีที่สุดการมีเป้าหมายที่ชัดเจนจะช่วยให้เรามีทิศทางในการดำเนินชีวิตและพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องธรรมะใกล้ตัวนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ถ้อยคำที่สวยงามแต่คือวิถีชีวิตที่เราสามารถนำไปปฏิบัติได้ในทุกขณะจิตการค้นพบความหมายของชีวิตที่แท้จริงนั้นไม่ใช่การแสวงหาสิ่งที่ยิ่งใหญ่หรือซับซ้อนแต่คือการมองเห็นคุณค่าและความหมายในสิ่งธรรมดาที่อยู่รอบตัวเราการที่เรามีลมหายใจมีโอกาสได้พบเจอผู้คนได้ทำสิ่งต่างๆในแต่ละวันล้วนเป็นสิ่งที่มีความหมายหากเราเพียงแค่เปิดใจรับรู้และใช้ปัญญาในการดำเนินชีวิตเมื่อเราเข้าใจในอริยสัจ 4และนำหลักมรรคมาปฏิบัติเราจะพบว่าชีวิตนั้นเต็มไปด้วยโอกาสในการเติบโตการเรียนรู้และการค้นพบความสุขที่แท้จริงความสุขที่ไม่ใช่การได้มาซึ่งสิ่งต่างๆหรือการหลีกหนีจากความทุกข์แต่คือความสุขที่เกิดจากการที่เราสามารถจัดการกับความทุกข์และใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันได้อย่างมีสติและปัญญาขอให้ทุกท่านได้พบเจอความหมายอันลึกซึ้งของชีวิตในทุกๆวันที่ท่านได้ดำเนินผ่านไปด้วยการนำหลักธรรมอันประเสริฐนี้ไปเป็นเครื่องนำทางขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญในธรรมทุกประการครับ